มีผู้หญิงคนหนึ่งเขายืมตังค์ผมไป3,000แล้วบอกว่าสิ้นเดือนจะคืนให้พอเมื่อวานถึงสิ้นเดือนผมก็เลยโทรไปทวงมันบอกว่าไงรู้ป่ะเขาบอกว่าไม่มีเขาขอเอาตัวเขาแลกได้เปล่าแลกกับเงิน2,000มันจะบ้ามันคิดได้ยังไงมันคิดว่าผมเป็นคนยังไงไม่รู้แหละเดือนหน้าถ้ายังไม่เอาเงินอีก1,000มาให้ผมนะเป็นเรื่องอะ